ที่ 16 เรื่องวิทยุที่มีวงจรขยายเสียงเมื่อต่อตัวเก็บประจุค่า DC เพิ่มปัญหาสถานีจะพบว่ามีเสียงดังเกิดขึ้นที่หูฟังซึ่งเสียงที่ได้ยินนั้นจะชัดเจนว่าเสียงจากการทดลองที่ 15 มากทั้งนี้เนื่องจากมีส่วนของวงจรขยายเพื่อขึ้นมาทั้งส่วนที่เป็นวงจรขยายขึ้นวิทยุและส่วนของวงจรขยายเสียงก่อนส่งออกหูฟังเมื่อปรับตัวเก็บประจุค่าได้ DC ในทิศตามเข็มทวนและเข็มนาฬิกาจะพบว่าสถานีจะเปลี่ยนแปลงตามการปรับ DC และเมื่อเลือกสถานีที่ให้สัญญาณเสียงชัดเจนที่สุดแล้วเลื่อนแกนโทรไลท์ไปมาระหว่างคอยจะพบว่าสถานีของวิทยุนั้นเปลี่ยนแปลงไปเป็นสถานีอื่นครับ